เอดิสันแอมเบอโรล่ารุ่นรหัส 50 อยู่ในตระกูลของเครื่องเล่นที่เอดิสันได้แรงบันดาลใจจากเครื่องเล่นของวิกตอร่าที่เอาลำโพงปากแตรไปซ่อนไว้ข้างในตัวเครื่องทำให้ประหยัดพื้นที่ขึ้นเอดิสันจึงได้เอาหลักการนี้มาผลิตเครื่องรุ่นแอมเบโรล่านี้ขึ้นมาโดยผลิตขึ้นมา 3 รุ่นได้แก่แอมเบโรล่า 30 50 และ 705 ซึ่งตัวเลข 30 50 และ 75 นั้นคือราคาของแต่ละรุ่นที่ขายปลีกแต่เนื่องจากช่วงในปี 1914 ถึง 1915 นั้นอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1ทำให้วัสดุหายากจึงทำให้ราคาที่ขายจริงไม่ได้ขายตามนั้นแต่สูงขึ้นอีกเล็กน้อยโดยรุ่น 30 นั้นมีขนาดเล็กและเป็นแบบลานสปริงกระปุกเดียวส่วนรุ่น 50 และ 75 นั้นเป็นแบบลานสปริง 2 กระปุกโดยความพิเศษของแอมเบโรล่านั้นคือใช้การขับเฟืองโดยตรงโดยไม่ใช้สายพานแบบเครื่องกระบอกเสียงรุ่นเก่าที่เป็นแบบสายพานทำให้ไม่มีเสียงมอเตอร์มารบกวนโดยแอมเบโรล่านั้นทำออกมา 3 สีคือมาฮอกกานีดาร์กโอ๊กและโกลเด้นโอ๊ก